มาต่อกันที่เรื่องปัญหาทางสังคมเกี่ยวกับเรื่องของที่อยู่อาศัยกันบ้างนะครับขณะนี้ชาวบ้านในพื้นที่แฟลตดินแดงต้องการให้ภาครัฐทบทวนแนวคิดการฟื้นฟูแฟลตดินแดงเป็นคอนโดมิเนียมกลางเมืองเนื่องจากว่าพวกเขาเหล่านั้นได้รับผลกระทบแล้วติดตามจากรายงานของคุณภูริพัฒน์บุญนินครับคุณขาดิฉันกราบแล้วค่ะขอให้ดิฉันและคนแถวแฟลตเนี่ยนะคะขอให้อยู่ที่นี่เถอะค่ะอย่าให้พวกดิฉันไปจากนี่เลยเพราะคนที่นี่และเพื่อนบ้านเนี่ยนะคุณเขาเป็นคนดีมากถ้าดิฉันไปแล้วดิฉันจะเจอเพื่อนบ้านอย่างนี้ไหมคะนี่คือเสียงอ้อนวอนของยายต่อยหรือนางเรือนทองเครือน้อยอายุ 68 ปีที่อาศัยในแฟลตดินแดงมานานกว่าครึ่งชีวิต 40 ปีก่อนยายและครอบครัวหนีความเดือดร้อนที่ถูกเผาไล่ที่ย่านบางลำพูมาอาศัยใบบุญในพื้นที่ของวัดก่อนได้สิทธิ์จากการเคหะให้อาศัยที่นี่ตั้งแต่สร้างเสร็จเมื่อปี 2511 ปัจจุบันยายต่อยอยู่กับลูกสาวและหลานชายโดยยึดอาชีพปอกหอมแดงส่งให้ร้านค้าใต้แฟลตเพื่อแลกกับรายได้ครั้งละ 50 บาทขณะที่ลูกสาววัย 47 ปีตกงานส่งผลให้ครอบครัวขัดสนแม้มีรายได้ที่ลดลงแต่คุณยายยังสามารถจ่ายค่าเช่าเดือนละกว่า 300 บาทได้หากต้องย้ายไปอยู่ตึกใหม่ที่การเคหะมีแผนก่อสร้างอาจต้องจ่ายเดือนละกว่า 1,000 บาทอายุที่มากขึ้นและรายได้ที่ไม่คงที่อาจทำให้มีปัญหาด้านค่าใช้จ่ายไอเดือนละ1,000เนี่ยมันจะไม่คงตัวอย่างนี้สิคุณมันจะต้องขึ้นเองแล้วเงินเดือนลูกยายเท่าไหร่ 15,000ไหนจะค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่าโทรศัพท์ค่าเล่นเน็ตค่าโทรศัพท์ของเขาค่าลูกไปโรงเรียนสารพัดค่ากับข้าวกินนอกเหนือจากนั้นยายต่อยยังรู้สึกรักและผูกพันกับคนในชุมชนรวมถึงเพื่อนบ้านที่พบปะกันทุกวันมีความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันหากย้ายไปที่ใหม่เท่ากับต้องเริ่มต้นกันอีกซึ่งบั้นปลายชีวิตนี้ยายบอกขอตายอยู่ที่นี่ด้วยความที่อาศัยอยู่มานานกว่า 30-40 ปีครับทำให้คนในชุมชนแห่งนี้นั้นไม่มีความต้องการที่จะไปอยู่ในตึกใหม่ที่การเคหะจะสร้างให้อยู่แต่อย่างใดครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมย้ำเหตุจำเป็นต้องผลักดันโครงการเพื่อให้แล้วเสร็จในรัฐบาลชุดนี้เนื่องจากสภาพของแฟลตดินแดงเก่าและเสื่อมโทรมซึ่งแผนฉบับนี้เน้นลดความเดือดร้อนของประชาชนไม่ต้องย้ายที่อยู่ยันให้สิทธิชาวบ้านเดิมที่มีอยู่กว่า 6,000 ครอบครัวและตั้งศูนย์ร้องทุกข์หากมีผู้ได้รับผลกระทบยืนยันไม่หวังกำไรไม่ได้สร้างศูนย์การค้าอย่างที่เป็นข่าวรัฐบาลไม่ได้หวังกำไรหวังเพื่อจะให้ทางคนสังคมซึ่งเป็นคนหลับล่างๆมีที่อยู่ที่ดีวันนี้เราต้องกล้าเดินไปเพื่อและมั่นใจด้วยนะว่าเป็นโครงการเพื่อตอบแทนน้องชายชนจริงขณะที่การเคหะแห่งชาติจัดทำแผนฟื้นฟูดังกล่าวเสร็จแล้วเหลือเพียงนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อขออนุมัติงบกว่า 10,000 ล้านบาทก่อสร้างชุมชนดินแดงแห่งใหม่ให้ทันภายในสิ้นปีนี้และจะเริ่มตอกเสาเข็มโครงการทั้งหมดในต้นปีหน้าภูริพัฒน์บุญนินทร์สำนักข่าวไทยอสมทรายงาน